ผมรู้สึกว่าผมเริ่มทำงานเร็วกว่าคนในวัยผมด้วยมั้งคือเริ่มทำตั้งแต่16อะไรเงี้ยแล้วก็พอหนังเรื่องแรกออกไปแล้วเราก็มีงานแบบต่อเนื่องเข้ามาอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ช่วงนั้นเราต้องบินไปกลับกรุงเทพแบบบ่อยมากแทบจะอาทิตย์ละครั้งได้อะเรารู้สึกว่าเราเสียโมเมนต์ตอนที่จะได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ตอนที่จะได้อยู่กับเพื่อนไปมั้งมันเลยทำให้เราเห็นสิ่งที่มีค่าเหล่านั้นว่าแบบมันสำคัญอะอ๋อ เที่ยงอ่ะ โคตรง่วง ไม่เคยทำถึงกี่โมงครับ ตีห้ากับ6 โมงเช้าเขียนเสร็จไปแล้วนิดนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะชอบกันปะเดี๋ยวเราจะกินข้าวอะไรเสร็จเดี๋ยวขึ้นมาแล้วลองให้เขาฟังดูน้ำมันมาเมื่อคืนแต่งเนื้อมาครับ แต่งเนื้อถึงนี่กี่โมงครับ ตีห้า แสดงว่าไฟมาจริงไฟมาจริง เราฟังพี่ดูใช้ได้ปะ เฮ้ยได้เลยนี่แบบว่าไม่ได้บอกให้เขาไปแต่งอะไรแต่งเองเลยไม่ธรรมดาจริงไปหากันแล้วพาทีกันแล้วทำไมมันไม่ได้คืนสักทีเจ้าหาคนนั้นเขาก็ไม่รับเจ้าหาคนนี้ไม่ว่าสักทีจะมีเธออยู่ตรงนี้ก็คงดีจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนให้โลกทั้งใบนั้นมีแค่ you and me but now I feel less so lonely just me myself and I ที่นั่งเงาตรงระเบียงก้อนเมฆยังรวมตัวกันร้องไห้ให้ฉันอีกพร้อมเพรียงวิวแต่สูงมันคงจะสวยถ้ามีเธอนั่งอยู่ข้างเคียงระเบียงเนี่ยแนวคิดนี่คือมันเป็นเรื่องที่มันต่อจากตอนที่เขาย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพตอนที่เขาเป็นนักแสดงแล้วอะไรไอ้นี้มันเป็นเรื่องที่แบบมองกลับไปแล้วผมอายสัตว์คือก่อนนั้นตอนที่ผมมาอยู่กรุงเทพแรกๆใช่ไหมแล้วผมอยู่คนเดียวใช่ไหมช่วงที่บินมาใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็เหมือนช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบผมดาวมากเพราะว่าตอนที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเหมือนผมมีคนแบบอยู่รอบตัวตลอดเวลาทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่อะไรเงี้ยมีแบบทุกอย่างรอบตัวเลยเสร็จแล้วพอมากรุงเทพอะมาคนเดียวแล้วก็แบบเหมือนมันมีอาการแบบเหงาแล้วแบบเหมือนโฮมซิกแล้วก็แบบพอเรามีเรื่องไม่สบายใจเราก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครอะไรเงี้ยแล้วเราก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเรานั่งตรงระเบียงแล้วก็นั่งกินแล้วก็ร้องไห้คนเดียวแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่แบบเหมือนพอผมไม่รู้จะทำยังไงครับผมก็เปิดระเบียงแล้วก็เก้าอี้ไปนั่งไปวางที่ระเบียงแล้วก็นั่งคิดทบทวนว่าแบบเราจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นอยู่อะไรเงี้ยเราควรจะโทรไปหาที่บ้านดีไหมหรือว่าเราควรจะโทรกลับไปหาเพื่อนที่เชียงใหม่หรือว่ามันมีคือผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเราเหนื่อยแต่ว่าเราไม่มีใครให้เราพูดด้วยมากกว่าตอนไปแรกๆใช่ไหมไปใหม่ๆจะแบบ
ไล่โทรหาเพื่อนๆแต่ละคน ซิกนิดนึง เป็นช่วงที่แบบอยู่คนเดียวเคว้งๆรู้สึกท้อเพื่อนอยู่ด้วยกันแต่ตัวเองไม่ได้อยู่ก็เลยแบบคิดถึงเพื่อนโทรมาบางทีแบบเหงาโทรมาร้องไห้บ้าง ร้องไห้ โทรมาร้องไห้นิดถ้าเป็นช่วงแรกนี่บ่อยแบบ คือมันเป็นแบบว่าคือมันเป็นคนที่คิดถึงครอบครัว คิดถึงเพื่อนคิดถึงแบบบรรยากาศของเชียงใหม่มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดในช่วงแรกๆที่ไปอยู่ใหม่ๆ ไปหาเวลาพอดีกันแล้วทำไมมันไม่ได้แค่สักทีต้องหาคนนั้นคือเขาไม่รับต้องหาคนนี้ไม่ว่าสักทีจะมีเธออยู่ตรงนี้คือของเดียวจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนให้โลกทั้งใบนั้นมีแค่ you and me But now I'm feeling so lonely Just me myself and I ที่นั่งเงาๆตรงระเบียงก็เมฆยังรวมตัวกันดูให้ฉันอยู่พร้อมเพรียงวิวตัวสูงนั้นคงจะสวยถ้ามีเธอนั่งอยู่ข้างเคียงโอเคแจ๋ว พี่โน่ท่อนฮุกอะที่เจรู้สึกว่าเหมือนคีย์มันสูงไม่แน่ใจว่าอาจจะต้อง ว่าจะร้องต่ำๆแล้วเอาขึ้น ลดลงดีกว่า เนี่ยมันสูงไปของเจ จะลองมาดูนะจะลองเทสนะครับลงอีกได้ไหมพี่ ลองอีก ต้องไป2 คีย์มาขอทีครับ ไปหาเวลาพอดีกันแล้วทำไมมันไม่ได้คิดสักทีจะให้คนนั้นก็เขาไม่รับจะให้คนนี้ไม่ว่าสักทีจะมีเธออยู่ตรงนี้คือของเดียวจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนให้โลกทั้งใบนั้นมีแค่ you and me But now I'm feeling so lonely Just me myself and I ที่นั่งเงาๆตรงระเบียงก็เมฆยังรวมตัวกันร้องไห้ให้ฉันอยู่พร้อมเพรียงวิวตึกสูงนั้นคงจะสวยถ้ามีเธอนั่งอยู่ข้างเคียง yeahผมรู้สึกว่าโทนต่ำเป็นโทนของเขาอยู่แล้วครับ แล้วก็คือคีย์มันก็ยิ่งแบบว่ามันก็สูงด้วยแต่ว่าพอมาแรปเนี่ยมันจะเป็นออกเทปต่ำลงเลยไงครับซึ่งอยากให้เขาแรปดูเหมือนเหนื่อยๆครับเหมือนแบบว่าเขาเหนื่อยจริงๆกับการที่นั่งอยู่ตรงระเบียงอะอะไรอย่างเงี้ยครับลองร้องไหมแค่คร่าวๆแบบว่าตามนี้ใช่ไหมหรือแค่เมโลดี้ว่าเมโลดี้หลักของฮุกนะครับมาจากพี่แอมครับผมคือพี่แอมเนี่ยคิดเมโลดี้มาก่อนในคืนก่อนหน้าที่ผมจะไปแต่งผมก็เลยเอาฮุกของพี่แอมมาทั้งหมดเลยเพราะว่าผมชอบมากขอท่อนพีเด็ดๆคือพี่แอมจะเขียนพีก่อนนะครับเดี๋ยวเงื่อให้เราเขียนพีไปแล้วพี่แอมไปทำฮุกก่อนหรือว่าเจเนอร์เขียนบทแรกดีอ่ะเราจะเลิกกับดอนไปวันแรกก่อนก็ได้เราพี่แอมดูพีกับฮุกมาป่ะตอนอยู่ระเบียงใช่ป่ะคือห้องครัวมันจะเป็นห้องเก่านะมันจะเป็นห้องประมาณ30 ตารางกว่าคือมันจะเล็กคือมันเข้ามามันจะเป็นติดยาวๆเข้าไปค
เข้ามาปุ๊บจะเป็นห้องนอนด้านซ้ายก็จะเป็นติ่งลึกเข้าไปเป็นห้องน้ำทางขวาแล้วก็ตู้เสื้อผ้าทางซ้ายพื้นที่มันจะประมาณนี้นี่เป็นทีวีแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาแล้วก็มีโต๊ะเล็กๆแล้วเวลากูจะออกไปนั่งตรงระเบียงใช่ไหมกูจะเปิดเรื่องแล้วกูก็จะเอาเก้าอี้เนี่ยไปตั้งข้างนอกแล้วก็นั่งแล้วกูก็จะเอาตีนพาดตรงที่แบบเป็นคานเรียกว่าพาดอย่างเงี้ยแล้ววิวมันคือมันจะไล่เลเยอร์ไปคือมันจะอยู่แถวสะพานควายใช่ป่ะแล้วก็คือวิวมันจะเป็นตึกเล็กๆก่อนมันเป็นอาคารเนี่ยคือคอนโดเก่าจะมีแมคแวลูข้างล่างเนี่ยก็จะไปซื้อแบบพวกผักพวกหมูอะไรเงี้ยแล้วมาทำสุกี้กินมันจะเป็นแบบสภาพแบบหม้อแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็แบบเอาผักเอาหมูใส่แล้วก็คนเนี่ยแล้วก็กินคนเดียวเห็นทุกอย่างเห็นทั้งไฟเห็นทั้งเก้าอี้ตัวที่นั่งว่าสีอะไรเท็กเจอร์มันเป็นยังไงเห็นประตูบานเลื่อนที่อยู่ข้างหลังเห็นขอบกระจกที่ระเบียงนั้นเห็นถนนที่เป็นทางด่วนแบบพาดเห็นเป็นตึกข้างล่างแล้วก็เห็นท่านั่งณตอนนั้นของเราเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบนอกจากมันเขียนในสิ่งที่ผมรู้สึกเรื่องที่ผมเจอแล้วมันยิ่งทำให้แบบภาพในอดีตเหล่านั้นมันยิ่งย้อนมาให้ผมแบบเห็นมันชัดขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเราเปิดเพลงแล้วแบบเจอเปิดห้องกลับมาจากความเหนื่อยล้าได้สักอย่างเหมือนความเหนื่อยล้าเหมือนเราเปิดห้องมาแบบจากการทำงานกลับมาด้วยความเหนื่อยล้าเปิดห้องกลับมาแล้วแบบเจอแต่ความแบบว่างเปล่าสักอย่างเข้ามาหรือว่ากลับมาแบบเปิดห้องเข้ามาหรือว่าเปิดห้องกลับมาเข้ามาเดียว กลับมาดีกว่าว่าก ลับมา ก็เราต้องกลับมาทุกวันใช่ไหม เปิดห้องกลับมา ใช่ ออกจากห้องแล้วกลับมา ใช่ เปิดห้องเข้ามา เปิดห้องเข้า ผมว่าเข้ามามันผมชอบเข้ามา เป็นห้องเข้ามาด้วยความเหนื่อยล้าแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นว่าเราไปไหนมา ใช่ เรา ก เปิ ลั ด บห้องกลับมาเฉียบ แม่แต่ว่าคำว่ากลับเปิดห้องกลับมามันดูแบบมันก็ฟังดูแปลกๆ ก็คือเรากลับมาทุกวันเลย มันยังไม่มินนิ่งมันยังไม่เคลียร์แบบ แต่ว่าเราวนเวียนมันอยู่อย่างนั้นทุกวันเลยกลับมามันก็มาอยู่ที่เดิมกลับมาอยู่ที่เดิม เปิดห้องกลับมาหรือห้องเลยเปิดห้องเข้ามาหรือห้อง มันก็ฟรีสไตล์แข่งกันเลยอะ เปิดห้องกลับมา เปิดห้องกลับมาหรือห้องไหนล่ะ กลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยได้ กลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยล้าได้ปะเจอกลับมาที่ห้องด้วยกลับมาที่ห้องด้วยความ เห็นไหม กลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยล้าจากห้องแคบมัน เขียนกันไปไหม จากห้องแคบจากห้อง แค่ๆมันน่ามันแปลกนี่ เล็ก ห้อง ๆได้ เล็กๆ เริ่มปัญหาที่ได้เจอจากห้องแคบๆจากห้องเล็กๆห้องเล็ก เนี่ย ๆเล็กแคบเล็กให้ที่เลือกเลยไปถามกันผมจะลุกไปถามนะจะลุกไปถาม ยังหลุดเลย เจกลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยล้าผ่านทุกปัญหาที่ได้เจอจากห้องเล็กๆหรือว่าจากห้องแคบๆเล็กๆหรือว่าแคบๆ เล็กๆดีกว่า เล็กๆแคบๆมันแบบว่ามันไม่พอโอเคจากห้องเล็กๆโอเคเล็กๆหนักนะไม่ใช่หนูระดับโปรดิวเซอร์ลอง ขาดเธอไหนกลับมาที่ห้องด้วยความเหนื่อยล้าผ่านทุกปัญหาที่ได้เจอจากห้องเล็กๆในกี่ตารางมันดูกว้างๆไม่ขาดเธอตึกสูงๆที่เห็นยิ่งมองดูยิ่งเหงาเมื่อก่อนมีเธอให้พูดได้คุยตอนนี้เหลือเพียงแค่เงาแสงไฟที่ส่องสว่างกันมากมายไม่เห็นจะสวยเหมือนดาวบนฟ้าที่พลาดพลายเสียงดังจากเมืองที่วุ่นวายไม่เคยจะหลับแต่ทำให้โลกของฉันนั้นมันกับเงียบสงบ yeah
งียบสงัด ไลฟ์ เยี่ยมยอด ร้องดีนะ เดี๋ยวได้หมดได้พรีแล้วก็คุกแล้วเดี๋ยวเราลองฟัง กี่วันที่เลยผ่านก็จบตรงที่เดิมอยู่ที่มุมเดิมที่ไม่เห็นใครได้แต่นั่งเหงาอยู่ริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินก็เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่า ไป100 ล้าน สาธุ วันนี้อัดเพลงระเบียงครับ ทำเป็นบันดีพอไหม เซตฟิลก่อนเซตฟิล จะพิมพ์ยังไงวะ1 2 3 4 5ฮัลโหลก็จบตรงที่เดิมอยู่ที่มุมเดิมที่ไม่เห็นใครได้แต่นั่งเหงาอยู่ริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงา ยังแข็งอยู่ต้องแบบอีกนิดนึงอ่ะฟิลต้องลองแป๊บ ที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินก็เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่า คือโทนมันมาแล้วเว้ยแต่ว่าอารมณ์ยังไม่มาเนี่ยแต่ตอนอัดเดโมอ่ะผมไม่มีฟีลอะไรเลยนะเว้ย จริงเหรอ มันสด พี่ว่ามันน่าจะแบบสภาพแวดล้อมตอนนั้นป่ะมันแบบคนละแบบป่ะ ไม่แน่ใจ อารมณ์มันคนละแบบแต่ตอนอัดตอนนั้นเป็นไงคือไม่มีฟิลกลางๆ อ่านเนื้อด้วย อ่านได้ด้วย เออ มันดีอย่างวะ ลองที อยู่ที่มุมเดิมที่ไม่เห็นใครได้แต่นั่งเหงาอยู่ริมระเบียง ผมว่าที่แตกต่างก็น่าจะเป็นความสดนี่แหละ มันก็จะมีบางจุดของตอนที่เราอัดในที่ซองแคมป์มันดีกว่า เราก็ต้องพยายามใช้เวลาแบบในการจูนอินนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่ซองแคมป์มาถึงวันอัดจริงมันก็ค่อนข้างแบบเว้นระยะไปนานอยู่มันเลยทำให้แบบความรู้สึกที่เรารู้สึกณตอนนั้นมันหายไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งฟังเดโมแล้วก็นั่งฟังดนตรีแล้วก็แบบค่อยๆนึกย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ที่แบบเราเจอนะตอนนั้นตอนที่เราอยู่ที่ริมระเบียงอะไรเงี้ย แต่ไกด์เหมือนพุ่งกว่านี้ด้วยนะ เหมือนร้องแบบเหมือนอันนี้เหมือนเหงากว่านิดนึงเลยนะแต่เหมือนเข้าใจว่าอันเนี้ยเหมือนตั้งใจร้องอ่ะเหมือนแบบโฟกัสมากอ่ะใช่ แต่จริงมันก็ไม่เร็วนะที่ผมฟังอ่ะมันไม่เร็วนะ ใช่ ได้เลยแหละ ไม่เร็ว ไม่ดียังไม่ดี ไม่แย่ ต้องยอดเยี่ยม ฟังอีกครับ อย่างนี้จะมีเป็นทรงไหนดีวะ คือผมก็ไปนั่งคุยกับพี่เบลพี่โฟอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคือวันอัดจริงอ่ะมันจะต้องแบบลืมทุกอย่างแล้วก็พยายามแบบกลับไปในฟีลที่เรารู้สึกตอนเราเขียน แล้วก็เราก็ต้องร้องในสิ่งที่แบบเรารู้สึกให้มันหมายความออกไปให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งผมก็พยายามทำนะแต่เพราะว่าผมยังติดความแบบเหมือนกดดันตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้มันออกมาเพอร์เฟกต์ด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันเลยแบบกลายเป็นกดดันตัวเองแล้วก็ทำได้ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรจนต้องใช้เวลาในการแก้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
สรุปอะไร ถ้าเรากำลังจะทำให้มันแบบ แม่งไม่ได้ที่ถูกใจแล้วแบบ นะเย็น เจติดตรงไหนแล้วตอนเนี้ยถ้าที่ฟังอ่ะ อธิบายไม่ถูกอะแต่มันก็แบบมัน อินไหมวันนี้ อิน อินอยู่ โคตรอินเลย แต่แม่งแบบ รู้สึกว่ามันได้กว่านี้อีกอะแต่อธิบายไม่ถูกว่าแบบแม่งคืออะไรวะ ได้ยังหรือว่าต้องเบรกอารมณ์อีกสักหน่อยไหมข้างนอกเนี่ย ไม่เบรกครับ อ่ะ ผมขอลองนั่งลอง ได้ จริงอย่าง จริงมันคือหมดลมตรงนั้นพอดี จนได้ยินเสียงหัว จริงมันก็ได้ ปะเขาแบบอยู่ที่แบบมันเหมือนเขาไม่อยู่ก็เป็นอู่เลย โอเค ฮิวฮูเลยฮู อยู่ที่มุมเดิมที่ไม่เห็นใครแต่ก็นั่งเหงาริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจเป็นแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินก็เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่า ดีขึ้นนะดีขึ้นนะ ดีขึ้น ดีนะเจ เอาอีกเปล่า เอามาเรื่อยๆเลย มีอีกไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจ ยินดีด้วย เราได้หัวแล้ว เออ เฮ้ยหัวนี่ดีเลย ได้แค่หัวครับ ใช่ ได้เจความรู้สึกอะไม่ได้ร้องเพลงนึกออกปะเล่าเรื่อง เจเวลาร้องทำปากกว้างแบบเหมือนทำหน้าหมีอ่ะอย่างเงี้ย หน้าหมีโอเค ที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินก็เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่า ดีนะ นี่แหละ เฟี้ยว เลย แต่ต้องเจาะว่างเปล่าใหม่เนาะ โอเค ผมจะพยายาม อยู่ที่มุมเดิมที่ไม่เห็นใครได้แต่นั่งเหงาริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินแค่เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่าที่ไม่เห็นใครได้แต่มองเหงาริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงมีแค่เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่า คือผมจำได้ว่าทุกคนแบบพอเพลงจบปุ๊บอะทุกคนแบบเงียบ แล้วก็นิ่งแบบนิ่งเลยอะไรเงี้ย โอ้โหเฮ้ยครับปรบมือเป็นไงบ้างฟังเพลงความรู้สึกอะ ชอบโคตรชอบ น้ำตาจะไหล แม่งภาพแบบพอแบบฟังเต็มเพลงแล้วภาพแม่งโคตรชัด แบบมันทำให้รีมายถึงวันนั้นอะไรเงี้ยวันที่แบบออกไปนั่งที่ระเบียง เป็นไงดีไหมพี่บอกแล้วว่า เวลาเราทำถ้ามันแบบรีเลทกับสิ่งที่เราได้แต่งมันแบบเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากแต่แบบพอฟังแล้วแบบคนไม่รู้จักเราแล้วแบบเฮ้ยเจเลอร์มีมุมนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนึกออกไหม
แล้วแบบมันก็อินเข้าไปเลยแบบ ไม่รู้ตัว มันแบบอ้าวนี่ครับ นี่พลังงานนี่พลังงานของเพลง เย้ อยู่ที่มุมเดิมที่ไม่เห็นใครได้แต่นั่งเหงาริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินก็เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่าที่ไม่เห็นใครได้แต่นั่งเหงาริมระเบียงไม่มีใครมาเคียงข้างฉันเหมือนเก่าที่ตรงนี้เงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจมีแค่ตัวฉันที่ริมระเบียงคงได้ยินก็เพียงแค่เสียงของความว่างเปล่า